สวัสดีครับก่อนหน้า iOS 14เราสามารถสลับใช้บัญชี Apple ID สำหรับเปลี่ยนใช้ App Store ของประเทศต่างๆได้ง่ายๆด้วยการเข้าไปที่การตั้งค่าเลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะเลือก iTunes Store และ App Store เราสามารถแตะเลือกบัญชี Apple ID ที่ใช้งานอยู่ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเราสามารถแตะเลือกออกจากบัญชีจากนั้นทำการลงชื่อเพื่อใช้บัญชีใหม่ที่ต้องการได้ครับแต่ใน iOS 14ไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกแล้วครับเมื่อเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่าเลื่อนหน้าจอลงไปคำสั่ง iTunes Store และ App Store ถูกตัดเป็นคำสั่งสั้นๆว่า App Store เท่านั้นและเมื่อแตะเปิดเข้าไปก็ไม่มีคำสั่งในการลงชื่อออกแล้วครับทำไม่ได้แล้วไม่สามารถทำได้จากคำสั่งนี้แล้วครับเพราะ Apple เปลี่ยนวิธีใหม่ซึ่งทำได้ง่ายๆเราไปดูวิธีกันเลยครับฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปและอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวิธีสลับใช้ Apple ID ของ App Store ใน iOS 14ทำได้ไม่ยากครับให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แตะไอคอนรูปโปรไฟล์ของเราด้านบนเพื่อเปิดหน้าจอบัญชีในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆแตะแล้วปัดหน้าจอลงไปด้านล่างสุดเลยครับถ้าในหน้าจอนี้เพื่อนๆมีรายการแอปอัปเดตยาวๆสามารถใช้วิธีแตะบนแถบการเลื่อนหน้าจอสีเทาทางขอบด้านขวาของหน้าจอค้างไว้เครื่องจะสั่นเบาๆ1ทีแถบสีเทาจะขยายขึ้นมาทำให้เพื่อนๆสามารถลากลงไปด้านล่างได้ง่ายๆเลยครับเมื่อเลื่อนลงไปถึงด้านล่างสุดของหน้าจอให้แตะคำสั่งลงชื่อออกเท่านี้ก็เรียบร้อยครับจากนั้นให้เลื่อนหน้าจอกลับขึ้นไปที่ด้านบนสุดแล้วป้อนชื่อและรหัสผ่านบัญชี Apple ID ที่จะใช้จากนั้นแตะลงชื่อเข้าได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยจากนี้ไปเพื่อนๆที่ต้องการสลับใช้บัญชี Apple ID เพื่อใช้งานใน App Storeสามารถใช้วิธีใหม่นี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้าสวัสดีครับ